วงการวรรณกรรมเพื่อนบ้านเราครับท่านบุญธนองสมใส่ผลครับบทที่ท่านบุญธนองเขียนถึงในหนังสือเล่มนี้คือร้านเหล้าข้างป่าช้าขอเรียนเชิญครับข้าพเจ้าจะขอใส่เสียงในฟิล์มน้อยหนึ่งนะหวังว่าทุกท่านคิดจะเข้าใจได้ขอเยียนท่านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมขอเยียนบรรดาท่านในสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยเพื่อนนักเขียนท่านยิ่งท่านชายทั้งหลายก่อนอื่นข้าพเจ้าก็จะขอบใจทั้งเพื่อนนักเขียนของเมืองไทยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยซึ่งว่าตลอดระยะ30 ปี 40 ปีที่ผ่านมานี่ก็ได้เปิดโอกาสให้มีการพัวพันไปมาหาสู่มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหลายด้านนักเขียนไทยนักเขียนลาวโดยเฉพาะกับข้าพเจ้าเองก็แม่นมีหลายโอกาสที่ประสบความยุ่งยากก็ได้อาศัยพรรคพวกทั้งฝั่งไทยได้ช่วยเหลือฉะนั้นมื้อนี้ข้าพเจ้าจะพยายามให้ทำเวลาให้ได้เนาะได้กระสีคันนี้เวลาพอกระสีอ่านภาษาอังกฤษตื่มเป็นบทภาษาถึงว่าข้าพเจ้าได้สรุปบทชีวิตกับการเขียนอุดมคติในการเขียนของตัวเองด้วยความรักที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ข้าพเจ้าจะประกาศขึ้นมาเขียนหนังสือนับจากบทกวีและบทเรื่องสั้นบทธรรมอิฐที่ได้ลงพิมพ์มาฮอดเวลานี้การเวลากว่า45 ปีก็ได้ผ่านไปแล้วมันเป็น45 แดด45 ฝนของนักเขียนหนังสือซึ่งบ่เพียงแต่คิดและเขียนเพื่อสิทธิเสรีภาพของคนลาวโดยทั่วไปแต่หากต้องต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพในการปากเว้าคิดเขียนของตนเองไปด้วยการกำเนิดเกิดขึ้นบนพื้นแผ่นดินตอนหนึ่งซึ่งถือแปลวไฟแห่งสงครามจูดเล้าเผาผลาญหลงเหลือไว้เพียงซากปรักหักพังและความด้อยพัฒนาการเติบใหญ่มาในยามที่โลกย่องย่อสรรเสริญวีรชนแห่งสงครามสรรเสริญวีรบุรุษนักฆ่านักทำลายชีวิตมนุษย์ด้วยกันข้าพเจ้าจึงคิดว่าโลกน่าจะหันมาสนใจให้ความสำคัญและสรรเสริญวีรบุรุษแห่งสันติภาพวีรบุรุษแห่งมนุษยธรรมวีรบุรุษแห่งความหักข้าพเจ้าขอว่าเป็นภาษาอังกฤษหน่อยหนึ่งนะ With love for humankind that I started writing poems and short stories. From the first poem and short story published until now, 45 years has passing by. There were 45 dry and rainy seasons on the literary path of a writer who was not only thinking and writing for human rights and freedom of expression of his compatriot and of himself as well. Taking birth on a land that was burned by the fire of wars, only ruins and underdeveloped state were left behind. Growing up in the time that world appreciated heroes of war, heroes of killers, destroyer of human life, I was always wishing the world that would appreciate the hero of humanism and the hero of love คนเราต้องรักกัน
เราต้องรักกันนะครับท่านบุญถนอมสมไสผลนักเขียนซีไรต์ที่คิดว่านอกจากดังในประเทศลาวแล้วก็ดังในประเทศไทยมากๆเพราะว่าเป็นที่คุ้นเคยกับผู้อ่านนะครับทั้งรางวัลช่อการะเกดไปจนถึงอีกหลายๆเล่มที่ได้ตีพิมพ์ผลงานของท่านครับนักเขียนจากมาเลเซียคุณอัสมานฮุเซนไม่สามารถที่จะมาร่วมงานนี้ได้ครับต้องขออภัยเราจะไปที่ประเทศเมียนมาแล้วถือว่าเป็นนักเขียนสำคัญเช่นกันเพราะว่าเธอทุ่มเทชีวิตทั้งการเป็นหมอเป็นแพทย์นะครับที่ช่วยเหลือสังคมเมียนมาตลอดเวลาแล้วก็ใช้ประสบการณ์ทางการแพทย์มาเล่าถึงเรื่องราวนะครับทางวรรณกรรมด้วยในครั้งนี้เราขอต้อนรับดร.คินยูเควนะครับคินยูชเวท่านจะมาเล่าถึงเรื่องงานเขียนของท่านที่อยู่ในหนังสือ I Was Born to Be Yours ครับดร.นาทิเกลครับสวัสดีครับมิงกลาบาชิ Respected Honorable Minister of Culture, President of Writer Association of Thailand, respected Honorable Passenger and audience. First of all, I'm honored myself seeking the chance of being here again. As regards to this, I was again here at Mekong River Literature Award ceremony as one of the recipients of awards. As for me, Thai and its adorable people and myself are, I believe myself, it seems richest Thai relatives, determined by one's past deed, so I love you all. I am from Myanmar. My pen name is Lamp Lady Dr. Nightingale, so I am Lamp Lady Dr. Nightingale. Of course, I'm either a medical doctor who cares patients and gives lectures to medical students and medical officers, medical staffs, or a writer who writes short stories, novels, poems, articles, and essays. And also, I'm a publisher, scriptwriter, and director for educational movies. In some parts of my time, I work as a philanthropist or Buddhist missionary. I have been ordinated as a nun for 15 times. As you all already know that love is everything. People say love is pure, painful, sweet and dreadful all at once. The truth is, love is a basic necessity in everyone's life. Everyone needs to be loved to live in a proper and healthy life. Love has various definitions. Ask someone and they will give you their own definition of love. Love is a variety of feelings, emotions, and attitudes. For some, love is more than just being interested physically in someone. It's an emotional attachment. The basic meaning of love is to feel more than liking towards someone. It is a bond that two people share. So shall we love each other without lust? That's to be married and be blessed. For 2019 anthology of ASEAN short stories, the name I Was Born to Be Yours, I like this name very much. Well, on behalf of Myanmar, I'm selected and thank you so much for this event. My short story, The Old Man, Two Refugees, and The Winter Night, explicated about the blessing pure love. The old man, named the old fisherman.
who around the Changri River, one light hill, one ferry boat capsized, while the passengers were nearly drowned. Save them simultaneously. Characters of drowning passengers and moral and attitude of rescuers are explicated in this story. At last, Rafat and exemplifies the true and genuine love of Apamo, or fishermen. So we should mutually love each other among one another between countries and globalize. As a result of this, our world will more pleasant and everything and everyone else would be livable with than I wish. Additionally, let me inform you that the Nobel named Artificial Virgin, which last 2 years, 2017, won the Mekong River Literature Award, is now making into fame that myself scripted the story, and the film would be launched overseas, including Thailand, when the production is finished, as we are seeking Thai people encouragement. You are requested to watch the film. As I have a chance to participate in this event, chance to visit to Thailand, the beautiful country, and allow me to meet adorable Thai people again, along with President of Thai Writers Association and members who arranged these privileges are grateful to me with owing much of love, and you all are worth of love to keep in my heart forever. My dearest wish is to meet you all again. Thank you. ขอบคุณค่ะ สำหรับลัมเลดี้ดร.ไนติงเกลนะคะก็บอกว่าเขาดีใจมากนะคะที่ได้มาที่เมืองไทยนะคะซึ่งเขาเคยมาที่เมืองไทยแล้วนะคะครั้งมา 2-3 ครั้งแล้วนะคะในตอนที่มีงานแม่โขงอวอร์ดนะคะซึ่งเป็นงานวรรณกรรมนะคะซึ่งเขาก็ได้รับรางวัลด้วยนะคะเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบเมืองไทยแล้วก็รักเมืองไทยมากนะคะชื่อของเขาเนี่ยคือ Lady Dr. Nightingale นะคะก็คือมีชื่อภาษาไทยจริงๆว่าเป็นเหมือนเป็นนางประทีปนะคะเหมือนคล้ายๆเป็นโคมไฟสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็น Lady จริงๆเพราะว่าเขาเนี่ยมีความสามารถหลายอย่างมากนะคะหมายถึงว่าเป็นทั้งคนเขียนเรื่องสั้นนะคะเป็นคุณหมอเป็นคนเขียนสคริปต์นะคะสคริปต์ไรเตอร์นะคะแล้วก็ยังทำภาพยนตร์เขียนบทกวีนะคะแล้วก็ยังเป็นเหมือนทูตของพุทธศาสนิกชนด้วยนะคะแล้วก็ยังมีสำนักที่เป็นของตัวเองด้วยนะคะเขามีความเชื่อว่านะคะความรักนี่เป็นทุกสิ่งนะคะมีเป็นทั้งความหวานความเจ็บปวดความขมขื่นนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างในความรักนั้นแล้วก็ความหมายของความรักนี่ก็กว้างมากนะคะแต่ทุกคนเนี่ยก็จะต้องมีความรักนะคะแล้วก็ความรักนี่ไม่ได้หมายถึงเฉพาะทางร่างกายเท่านั้นนะคะมันยังหมายถึงไปถึง emotional ทางอารมณ์หลายๆอย่างนะคะแล้วก็ทางจิตใจนะคะเขาชอบเกี่ยวกับชื่อธีมของวันนี้มากนะคะ I was born to be yours เนี่ยนะคะเป็นชื่อที่เขาชอบมากนะคะและเรื่องสั้นของเขาในเรื่องเนี่ยนะคะ The Old Man and Two Refugees อยากให้ทุกคนได้อ่านนะคะเพราะเขาบอกว่าจะมีตัวเอกเป็นอับามอนเนี่ยนะคะเป็นตัวเอกในเรื่องนะคะซึ่งเป็นความรักที่เป็นรักแท้นะคะอยู่ในเรื่องนั้นนะคะก็อยากจะให้ทุกคนได้อ่านและสุดท้ายนี้เขาก็หวังว่าเขาอยากจะมีโอกาสมาเยือนเมืองไทยอีกมาพบทุกคนแล้วก็ขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือค่ะขอบคุณครับนั่นก็คือนักเขียนจากเมียนมานะครับในลำดับต่อไปเป็นนักเขียนหนุ่มน้อยน่าจะอายุน้อยเกือบที่สุดแล้วในกลุ่มของนักเขียนอาเซียนในวันนี้นะครับเป็นคนที่สามารถผูกโยงเรื่องราวของเหมือนกับอาหารนะครับแต่ว่ามันมีความลึกซึ้งมากกว่านั้นชาติพันธุ์ประดาคิวันนะครับที่เขาเล่าเรื่องผ่านเรื่องสั้นฟิลิปปินส์นะครับขอเราแนะนำคาร์โลอันโตนิโอกาเลเดวิด from the Philippines to come up to the stage to talk about your story Lada. From the Philippines to all of us
us here in Bangkok. Sawadikra, good afternoon, ug maayong hapon kanatong tanan. On the midnight of 10 July 1971, the Galaos, a family of Muslims, were massacred in their remote home in my hometown of Kidapawan in the southern island of Mindanao. The perpetrators were armed men given guns by the government of then President Ferdinand Marcos, in theory to fight Muslim separatist rebels. The victims, 9 dead, including a 12-year-old boy, killed simply because they were Muslim. This is only one of many such atrocities committed in my hometown, atrocities that the city itself has long forgotten. If you ask anyone from the Philippines if they know this incident, chances are they don't. My hometown, Kidapawan, which you also probably have never heard of, is a landlocked city in the southern island of Mindanao, and it is home to 9 ethno-linguistic groups, divided roughly between 3. The indigenous peoples called the Lumad, the Islamized tribes called the Moro, and the dozen or so largely Christian settler population who came from the north of the Philippines and were brought to Mindanao by the long history of colonial rule, from the Spaniards to the Americans to Manila. Kidapawan is a town rich in history and culture, but it is far from the capital. So like the rest of the country, its history and culture is ignored in the national imagination. This has meant that even the historical atrocity like what happened to the Galao family in 1971 have long been untold and are in danger of being forgotten. And that, I think, is the role of us writers, not only in the Philippines but also in Southeast Asia, to call to attention what has long been ignored, to give appreciation to what has long been taken for granted, and to remember what has long been forgotten. That is the intention of the story from the Philippines which appears in this anthology. Lahada is both a chronicle of forgotten moral atrocities, like that of the Galao family, and a rich celebration of the rich cultural diversity of Kidapawan and of the island of Mindanao, a diversity which is often ignored and taken for granted. This story will offer you a perspective that is new both for all of us outside of the Philippines and even for Filipinos themselves. It is a showcase of language, cuisine, culture, and history from the very margins of the Philippines. This is only the first story published about my hometown of Kidapawan outside of the country, and it is both an attempt to promote awareness about my city and also to help the people of my town learn to understand and love themselves. For is it not the role of writers and those who make literature to deal with our people's collective wounds, to process even the most painful experiences and distill from them insight, to make sense of hate and to teach our people to love? We write to speak of what is not spoken of and to ultimately attempt to utter into being that which always refuses to be uttered, to love. Thank you. Daghang salamat kanatong tanan. สำหรับคุณคาร์โล อันโตนิโอนะคะก็มาจากฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยบ้านเกิดของเขาเนี่ยนะคะก็เป็นชาวมินดาเนานะคะซึ่งมีอยู่ที่กิดาพาวันนะคะซึ่งค่อนข้างที่จะเราอาจจะไม่ค่อยได้ยินหรือว่ารู้จักคนกลุ่มนี้เท่าไหร่นะคะแต่ว่าเขาเล่าถึงว่าในเที่ยงคืนของช่วงเดือนกรกฎาคมปี 1971 เนี่ยนะคะมีแฟมิลี่หนึ่งชื่อว่าเป็นตระกูลของกาลอเนี่ยนะคะตระกูลนี้เนี่ยนะคะมีได้ถูกแมสแซคเคิลหรือว่าได้ถูกสังหารหมู่เนี่ยนะคะซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยนะคะเป็นช่วงของประธานาธิบดีมาโกสนะคะแล้วก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นในประเทศนะคะในช่วงนั้นนะคะซึ่งเป็นปี 1971 ซึ่งการสังหารครั้งเนี้ยทำให้มีคนเสียชีวิตเนี่ย9 คนนะคะแล้วก็มีเด็กอายุ 12 ด้วย 1 คนนะคะที่เสียชีวิตนั้นนี่คือเป็นต้นเรื่องที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการเขียนเรื่องสั้นครั้งนี้นะคะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าถามคนฟิลิปปินส์เนี่ยแม้แต่คนฟิลิปปินส์เองก็อาจจะไม่รู้ว่าคนฟิลิปปินส์เนี่ยนะคะที่อยู่ในกิดาพาวันเนี่ยนะคะมีถึง3
เขาจะเรียกว่าเป็นคล้ายๆชนกลุ่มน้อย3กลุ่มนะคะซึ่งมีทั้งคนที่เป็นลูแมทนะคะก็คือคนที่เป็นคนดั้งเดิมเลยนะคะแล้วก็เป็นมอโรก็เป็นกลุ่มที่เป็นมุสลิมนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มที่ย้ายมาจากทางภาคเหนือของมินดาเนาด้วยนะคะซึ่งอยู่รวมกันที่นั่นนะคะก็จะมีในสมัยนั้นเนี่ยจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะก็ประเด็นหลักๆก็จะเป็นเรื่องศาสนานะคะแล้วก็เขาก็มีความรู้สึกว่าการที่เขาได้เขียนเรื่องนี้ออกมาเนี่ยนะคะทำให้เรื่องเนี่ยได้ถูกเป็นที่รู้จักกับคนอื่นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสั้นหรือเรื่องที่มาจากเมืองกีดาพวันเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะเรื่องของเขาเนี่ยเป็นเรื่องแรกที่ได้ตีพิมพ์และได้ถือว่าตีพิมพ์ออกนอกประเทศนะคะเป็นเรื่องแรกนะคะเขาก็เขียนเรื่องลาหัดดาไว้เนี่ยนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยนะคะจดจำแล้วก็ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะในเรื่องเนี่ยเขาได้ผูกเรื่องแล้วก็สอดแทรกทุกอย่างไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์นะคะอาหารแล้วก็เรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของความขัดแย้งในช่วงนั้นเนี่ยนะคะก็จะอยู่ในเรื่องทั้งหมดเลยนะคะอยากให้ทุกท่านติดตามแล้วก็สุดท้ายนะคะเขาสรุปว่าโดยที่ความรักเนี่ยนะคะก็เกิดจากเราที่เป็นนักเขียนนะคะเราเขียนเพราะว่าเรารักเราเขียนเพราะว่าเพื่อที่เราจะได้พูดในสิ่งที่เราไม่สามารถพูดได้นะคะเราจะได้มีความรักและความเข้าใจกันมากขึ้นโดยการ